ดีครับสวัสดีก่อนเร็วๆสวัสดีแฟนคลับเอา1 2 3โน่สวัสดีก่อนวันนี้โน่จะมาทำอะไรกินกุ้งไหนกุ้งชี้ให้แฟนคลับดูก็จะมาย่างกุ้งยังไม่สุกโอ้โหน่ากินมากเลยใครไปหามาโน่เหรอโน่เก่งที่สุดเลยเดี๋ยวโน่ก็จะได้กินกุ้งแล้วนะคะโน่ย่างเองกับมือโน่เฮ็ดเองเลยค่ะบ้ากุ้งมันจะตัวใหญ่ๆตำเองฮะครับมาพี่น้องวันนี้มาลุยวันอันนี้กุ้งจ้ะกุ้งลุยเลยไปต่อให้โน่ก็มีปากหน้าอันนี้น้ำจิ้มแม่พี่น้องรสเด็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานรส
ดไลค์บอกกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์